ดินทางไปไหนครับไปหาเนื้อสูงแค่ได้มาอยู่ตรงนี้บนดอยที่แสนไกลมีเพียงไออุ่นกองไฟกับหมู่ดาวล้อมกายให้ธรรมชาติโอบกอดเราไว้ไม่ต้องไปสนใจใครปล่อยใจไปกับฟ้าก็พอละ